ในการเชื่อมต่อใช้งานก็แค่ลากสายแลนมาจากเราเตอร์บ้านนะครับของผมเป็นสายสีน้ำเงินลากมาจากเราเตอร์บ้านพร้อมแล้วนะครับจากนั้นก็เสียบตัวอะแดปเตอร์นะที่เขาแถมมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์เข้ากับด้านหลังเป็นพอร์ตแจ็ค 5.5 มิลนะครับก็โอเคตอนนี้ก็ถือว่าเขาก็น่าจะเปิดขึ้นมาแล้วสังเกตดูไฟนะครับจะเป็นไฟสีแดงก่อนระหว่างบูตนะรอเขาบูตสักครู่นะครับการใช้งานก็ง่ายมากใช้ผ่านแอปได้เลยตอนนี้ก็อุปกรณ์บูตขึ้นมาแล้วนะครับเราเตอร์คูดี้ใช้กับแอปคูดี้นะผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณจะต้องติดตั้งแล้วก็สมัครใช้งานตอนนี้มือถือผมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi Macman 5 เป็น Wi-Fi บ้านนะครับผมเคยแอด WR 3000 มาแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้ของผมปิดอุปกรณ์ไว้อยู่นะครับคราวนี้ผมจะเพิ่มตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น M3000 เข้ามานะครับตัวนี้บูตอยู่นะผมก็สามารถที่จะเชื่อมมือถือเข้ากับ Wi-Fi ที่ตัวเราเตอร์ M3000 ปล่อยออกมานะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ M3000 ปล่อยออกมานี่นะครับก็จะเป็นชื่อนี้ Kudi B6FE5G นะครับเราก็เชื่อมต่อด้วยรหัสใต้เครื่องนะครับเขาจะมีเขียนไว้อยู่ใต้เครื่องตรงนี้นะ Password 896975597นะครับพอใส่รหัสแล้วก็กดเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับเราจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อมือถือเข้ากับ Wi-Fi ที่ตัว Kudi Router ปล่อยออกมานะครับพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็เข้าแอปปกติเขาจะเจอกันเองจากนั้นก็กลับไปที่แอปครับตัวนี้นะครับเห็นไหมมาแล้วครับแอป Kudi ก็จะเจอ Wi-Fi ที่เขาเชื่อมต่ออยู่เป็นรุ่น M3000 นะครับกดเชื่อมต่อได้เลยใส่รหัสผ่านเมื่อสักครู่ตัวเดิมครับเป็นรหัสผ่าน 896975597 นะครับพอใส่ไปแล้วก็กดเชื่อมต่อเพื่อแอดนะครับมาแล้วผมสามารถแอด Mesh Router Wi-Fi ตัวนี้เข้ามาได้แล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าผมจะใช้เป็นโหมดอะไรเขาจะมีโหมดให้ตั้งค่าในตอนแรกนะครับถ้าเกิดเป็น Mesh Router ก็คือเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆนะครับเป็นจุดเชื่อมต่อ Mesh ก็ได้เป็นจุดกึ่งกลางนะครับแล้วก็สามารถ extend Wi-Fi ก็ได้หรือ ISP ก็ได้หรือเป็นแค่ Client เหมือนอุปกรณ์ตัวหนึ่งไปเชื่อมสัญญาณมาแล้วมากระจายต่อก็ได้นะครับผมก็จะใช้เป็น Mesh Router Wi-Fi คือตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ปล่อยให้สัญญาณไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นนะครับผมจะอุปกรณ์อื่นมาเชื่อมต่ออีกตัวนี้นะครับต่อไปตั้งเขตเวลาผมก็ตั้งเป็นกรุงเทพครับนี่คือเราเริ่มต้นตั้งค่าแล้วนะ DCP ชื่อโฮสต์เป็น M3000 นะครับ IPTV ไม่ต้องเปิดผมตั้งค่าผ่านมือถือได้เลยนะไม่จำเป็นจะต้องตั้งค่าผ่านคอมเหมือนยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่นๆแล้วนะครับยี่ห้อนี้Kudiทำออกมาได้ดีมากผมชอบตรงนี้แหละที่เขาสามารถอนุญาตให้เราตั้งค่าได้ทุกอย่างผ่านมือถือนะครับเนี่ยแม้แต่ตั้งค่าเริ่มต้นก็ผ่านมือถือเลยนะแล้วก็เสร็จเลยใช้งานได้เลยต่อไปครับผมจะตั้งค่า Wi-Fi เป็นชื่อนี้โดยไม่เปลี่ยนเลยนะเอาตามเดิมนี้เลยนะครับรหัสผ่านก็ตามเดิมนะครับหรือจริงๆเป็นรหัสผ่านของผมก็ได้จะได้จำง่ายนะครับผมก็ตั้งรหัสผ่านของ Wi-Fi แบบเดียวกันนะครับคลื่น 2.4กับขึ้น5 กิกก็เหมือนกันนำมาใช้เลยนะครับโอเคใช้งานการตั้งค่าก็จะประมาณนี้ครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะต้องเชื่อมมือถืออีกทีนึงนะครับเมื่อสักครู่เราเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ตอนนี้ Wi-Fi หลุดแล้วนะครับผมก็จะเชื่อม Wi-Fi 5 กิกเชื่อมอีกทีนึงผมไม่แน่ใจว่าเขาจะจำได้หรือเปล่าอาจจะต้องใส่รหัส Wi-Fi ใหม่นะครับนี่นะเป็นรหัส Wi-Fi ของผมเองนะครับคราวนี้โอเคผูกสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ Kudi M3000 ตัวนี้ก็จะเป็น Mesh Router ที่ผมตั้งค่าเป็นตัวแรกเราสามารถกดบวกเพิ่มได้นะค่อนข้างนิ่งเลยนะครับถือว่าโอเคตอนนี้ Mesh Router ก็เชื่อมแล้วนะครับนอกจากการเพิ่มอุปกรณ์แล้วก็ตั้งค่าตามปกติเบื้องต้นในตอนแรกแล้วคราวนี้เรามาชมการตั้งค่าภายในตัว Wi-Fi Router ที่เป็น Mesh รุ่น M3000 จาก Kudi บ้างนะครับตัวนี้ผมเชื่อมต่อมาแล้วนี่คือหน้าตาเขาเป็นแบบนี้เป็นทรงกระบอกนะผมเชื่อมต่อมาแล้วมาดูว่าภายในเขาจะมีการตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับก็คล้ายๆกันกับรุ่น WR 3000 3000S นะครับเบื้องต้นคุณก็จะเห็นส่วนที่เป็นลูกโลกอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้สามารถที่จะลองกดดูได้นะครับอย่างตัวนี้เป็น Client ที่ผมใช้อยู่ก็คือมี
มือถือเครื่องเดียวนะครับคุณสามารถกดเข้าไปดูคุณก็จะเห็นมือถือเครื่องนี้เชื่อมต่อด้วยความเร็วเท่าไหร่มีดาวน์โหลดอะไรไหมนะครับมีขีดจำกัดหรือเปล่าสามารถที่จะควบคุมได้เราสามารถตั้งโปรไฟล์ของผู้ปกครองเพื่อควบคุมการใช้งานของเด็กๆได้นะครับแยกเป็นตามอุปกรณ์เลยนะสามารถแอดอุปกรณ์แต่ละตัวอย่างที่เห็นเนี่ยเข้าโหมดปิดกั้นได้เลยนะครับอย่างตัวนี้เราออกไปข้างนอกดูก่อนนะจะเห็นอุปกรณ์1ตัวนี้ตัวทางซ้ายที่ผมแตะอยู่ตรงนี้เป็นรุ่น M3000 สามารถตั้งชื่อได้นะครับเป็น M3000 V2 มี MAC address มีเฟิร์มแวร์ตอนนี้เชื่อมต่อพอร์ต1อยู่พอร์ต2ว่างนะครับพอร์ต1ความเร็ว1กิกนี่เป็นความเร็วที่มาจากอัพลิงก์ผมนะทางที่อุปกรณ์รับได้ 2.5 กิกแต่ของผมเนี่ยระบบไม่ได้เร็วขนาดนั้นสามารถสั่งรีบูตได้นะครับตามนี้เลยนะก็ถือว่าง่ายดีคูดี้จะเหนือกว่าชาวบ้านเรื่องของการควบคุมผ่านมือถือนะครับเป็นยี่ห้อที่ควบคุมผ่านมือถือได้เต็มรูปแบบเลยนะทุกอย่างทุกฟังก์ชันเหมือนกับบนหน้าเว็บคอนโซลของเขาเป๊ะเลยนะครับเรามาดูตรงนี้นิดนึงสามารถเพิ่มอุปกรณ์ได้นะเพิ่มอุปกรณ์ที่เป็นเมชได้ผมจะเอา WR3000S มาเชื่อมนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เนี่ยนะครับนี่คือ topology ของเขานะมี1ตัวนะครับถือว่าทำออกมาได้ครบเลยตัวนี้เป็นการตั้งค่าแวนครับการตั้งค่าแวนผมรับ DHCP มาตัวเราเตอร์บ้านแจกนะครับลูกค้าก็คือผมนี่แหละใช้งานอยู่นะครับมือถือเครื่องนี้หลังจากนั้นก็เรื่อง Wi-Fi ก็จะมี Wi-Fi ขึ้น5กิกขึ้น 2.4 กิกนะครับ Smart Connect ตรงนี้หมายถึงว่าเราจะรวมเป็นชื่อเดียวกันให้มือถือหรืออุปกรณ์ที่เป็น Wi-Fi Client คอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้เลือกเครือข่ายเองเลือกความเร็วสัญญาณเองอาจจะเป็นขึ้น5กิกขึ้น 2.4 เป็นการอนุญาตให้อุปกรณ์เลือกนะครับถ้าเกิดเป็นกรณีที่คุณใช้กล้องวงจรปิดตัวกล้องเนี่ยจะไม่ฉลาดเท่าไหร่นะครับฉะนั้นกล้องบางรุ่นจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ขึ้น 2.4 เท่านั้นมันจะงงนะครับแนะนำว่าแยกดีกว่าแยกเป็น Wi-Fi 5 กิกคลื่นหนึ่ง Wi-Fi คลื่น 2.4 อีกคลื่นหนึ่งแยกกันคนละชื่อนะครับแบบนี้คุณก็ต้องปิด Smart Connect ไปนะครับแล้วก็ถัดมาข้างล่างหมดแล้วจะซ่อน Wi-Fi SSID หรือเปล่าถ้าอยากซ่อนก็ได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะปิดคุณก็ซ่อนไปแขกรับเชิญอื่นๆสามารถตั้งเกต Wi-Fi ได้เพื่อแยกเน็ตเวิร์กนะครับคนละชุดกันเพื่อไม่ให้เข้ามาใช้งานอุปกรณ์ภายในบ้านได้นะครับอันนั้นก็คือการแยกตัว Wi-Fi Guest นะครับการควบคุมโดยผู้ปกครองตรงนี้เด่นนิดนึงสร้างโปรไฟล์ผมลองสร้างโปรไฟล์รายละเอียดเพียบเลยอาจจะต้องคุยกันอีกยาวนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหากนะครับแล้วก็เรื่องของ LED ตัวนี้ก็จะน้อยหน่อยนะครับ LED ก็จะมีตรงนี้สามารถที่จะปิดไฟ LED ได้เนี่ยตรงนี้ปิดไฟไว้แล้วนะครับผมจะเปิดไฟ LED เขาจะสว่างขึ้นมาจริงๆมันนิดหน่อยเองแล้วแต่โมเดลนะครับแล้วก็ DPS ก็ใช้งานได้ปกติเริ่มต้นใช้งานได้ Wi-Fi การตั้งค่า Wi-Fi ก็เหมือนเมื่อสักครู่แล้วก็ LAN สามารถตั้งค่า IP ของ LAN ใหม่แล้วก็ตั้งสำเร็จใหม่ก็ได้แต่จริงๆก็ต้องดูเรื่องเครือข่ายเน็ตเวิร์กด้วยนะบางทีอาจจะงงอาจจะหาไม่เจอต้องรีเซ็ตใหม่อันนี้ต้องค่อยๆดูอาจจะต้องศึกษานิดนึงนะครับสามารถสั่งรีบูตตรงนี้ได้เลยตกลงรีบูตเครื่องนะครับสามารถดูมากกว่านี้พอดูโหมดมากกว่าเขาจะขึ้นเป็นโหมดตั้งค่าแบบนี้เป็นการตั้งค่าในรายละเอียดนะครับผมชอบมากๆเลยกรณีที่ขึ้นมาเป็นเมนูย่อยๆแบบนี้เหมือนตั้งค่ากล้องวงจรปิดเลยมีฟังก์ชันเพียบนะครับตัวนี้เป็นการตั้งค่าระบบการดึง IP ของเราเตอร์บ้านนะครับแล้วก็ Wi-Fi เหมือนเมื่อสักครู่การกำหนด Wi-Fi เพิ่มนะครับสามารถที่จะปิดเปิด Wi-Fi ได้ลดสัญญาณรบกวนกรณีเวลาเรานอนไม่มีใครเล่นก็ปิดเพื่อประหยัดไฟรวมถึงทำให้บรรยากาศไม่มีคลื่นรบกวนด้วยนอนหลับสบายอะไรทำนองนี้ DPS ก็เปิดใช้งานได้ IPTV ก็เปิดใช้งานได้ IPv6 ก็เปิดใช้งานได้การตรวจจับออนไลน์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตของเราหลุดไปนะครับตัวนี้นะฟังก์ชันเขาจะเป็นการปิงเช็คตัวเซิร์ฟเวอร์ภายนอกนะครับเป็นค่าเริ่มต้นเราสามารถปรับเป็นให้ปิงเช็ค IP ของ DNS ก็ได้ปิงเช็คในระยะเวลา10วินาทีถ้าเกิดว่าปิงไม่เจอเลย10วิเขาก็จะรีบูตนะครับก็ประมาณนี้อันนี้คือฟังก์ชันของการใช้งานเพื่อตรวจจับว่าออนไลน์หรือเปล่ารีบูตตัวเราเตอร์เหมือนเวลาที่ ISP แจ้งให้เรารีบูตเราเตอร์เพื่อรีเซ็ตสัญญาณใหม่อะไรทำนองนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมีฟังก์ชันแบบนี้ไว้ให้นะ DNS ก็ใช้งานได้ครับใครที่ต้องการใช้ Dynamic DNS นะครับแล้วก็ LAN ตั้งค่า LAN ได้เป็นฟังก์ชันเมื่อสักครู่ DHCP ตั้งค่า IP เองเลยหรือรับ DHCP จากเราเตอร์บ้านก็ได้นะครับ
หรือตัวนี้ก็หมายถึงว่าเราปล่อย DHCP กี่ตัวนะครับตัวนี้เขาสามารถปล่อย DHCP ได้241เบอร์เลยนะเยอะมากนะครับKudi ทั้ง2รุ่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยสามารถที่จะจ่ายได้241 IP ถือว่าเยอะมากๆเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับซึ่งบางทีก็พอเยอะไปเวลาใครแอนเกาะมากเกินไปก็อาจจะโหลดได้อันนี้ต้องลองประเมินดูลองพิจารณาลองสำรวจดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็ถัดมาเรื่องเฟิร์มแวร์สามารถที่จะสั่งให้อัปเดตเฟิร์มแวร์อัตโนมัติได้รีบูตมีกำหนดรีบูตได้รีบูตทุกเช้าวันจันทร์อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะสั่งรีบูตแมนนวลก็ได้ตอนนี้เลยสั่งรีเซ็ตก็ได้นะครับรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นเราก็ต้องการให้รีเซ็ตเป็น IP เบอร์นี้นะครับ IP Gateway นะแล้วก็เป็น Wi-Fi 2 ชื่อนี้แล้วก็รหัส Wi-Fi อันนี้ก็สั่งรีเซ็ตได้รีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นโรงงานนะครับตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ Kudi ให้มานะครับทุกอย่างควบคุมผ่านตัวนี้ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นการประยุกต์ใช้ VPN การตั้งค่า VPN Server การเชื่อมต่อการตั้งค่าระบบล็อกอินอะไรประมาณนี้ก็ต้องทำผ่านหน้าเว็บผ่านเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์นะครับจะดีกว่าเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขาทำฟังก์ชันตรงนั้นมาได้ไม่หมดเขาก็เลยให้เราเชื่อมต่อเว็บเบราว์เซอร์เข้าไปนะครับเพื่อตั้งค่าอีกทีนึงตัวนี้ก็เป็นชื่ออุปกรณ์นะครับรหัสผ่านอุปกรณ์ปกติรหัสผ่านก็รหัสผ่านที่เราใส่เมื่อสักครู่นี่แหละนะครับรายละเอียดอุปกรณ์ก็ตามนี้เขาก็จะลิงก์กลับเข้ามาหน้านี้นะครับผูกบัญชี Kudi กับบัญชีของเครื่องมือถือเครื่องนี้นะครับแล้วก็การแชร์อุปกรณ์แชร์ให้คนอื่นนะครับตรงนี้ก็เป็น Account ผมที่เป็นเจ้าของอยู่นะครับตัวอุปกรณ์ก็เข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วตอนนี้มี1ตัวคุณสามารถเพิ่มอุปกรณ์ได้นะตัวนี้มีเมช1ตัวสามารถเพิ่มอุปกรณ์ใกล้เคียงเข้ามาในระบบเพื่อให้เขาดึงสัญญาณแชร์กันไปกันมาเพื่อที่จะเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มของเราเตอร์ทำงานร่วมกันแชร์สัญญาณกันก็ได้นะครับนี่คือข้อดีของ Kudi รุ่นนี้นะครับลองทดสอบความแรงในการtransferไฟล์ผ่าน Wi-Fi ของเราเตอร์ Kudi M3000 ตัวนี้นะครับผมก็จะเอาโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อกับ Wi-Fi 5G ที่เราเตอร์ Kudi ตัวนี้ปล่อยออกมานะครับหลังจากนั้นก็จะ transfer ไฟล์ระหว่างคอมพิวเตอร์กับ NAS นะครับอย่างที่เห็นตอนนี้คอมพิวเตอร์ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi Kudi B6FE-5G ตัวนี้เป็น Wi-Fi 5G ที่เราเตอร์ปล่อยออกมานะครับมาดูกันว่าคอมพิวเตอร์กับ NAS จะ transfer ไฟล์ผ่าน Wi-Fiซึ่ง Network Gig ก็จะไปเชื่อมต่อกับ NAS อีกทีหนึ่งนะครับได้ความเร็วเท่าไหร่ก็หมายถึงความเร็วที่ Kudi Wi-Fi 5G ตัวนี้สามารถทำได้นะครับอย่างตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi 5G นะครับคลื่นที่คอมพิวเตอร์ผมเชื่อมต่ออยู่ก็จะเป็น Wi-Fi 6 นะครับตัวนี้นะอย่างที่เห็นเป็น Wi-Fi 6 AX 201 160 MHz นะครับก็ชัดเจนว่าเขาเป็น Wi-Fi 6 แล้วนะครับลองทดสอบความเร็วในการ Copy ไฟล์จากคอมพิวเตอร์ไปยัง NAS นะครับผ่าน Wi-Fi ของ Kudi M3000 นะครับความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ60ไปปลายถึง70นะครับก็นิ่งๆอยู่ประมาณนี้ขึ้นไป75ด้วยนะคิดว่าก็น่าจะทำได้ประมาณเท่านี้นะครับนี่คือ Wi-Fi ที่ Kudi ทำได้นะครับทดสอบความเร็วในการอ่านข้อมูลจาก NAS กลับมายังคอมพิวเตอร์บ้างนะครับมาดูว่าความเร็วจะเท่าไหร่ตัวนี้เป็นข้อมูลขนาด3กิกนะครับขึ้นไป80-90เลยนะค่อนข้างสูงนะครับ90 เมกะไบต์เปอร์เซกมาดูทางเน็ตเวิร์กนิดนึงประมาณเกือบ800เมกะบิตเปอร์เซกนะครับ800เมกะบิตเปอร์เซกนิ่งๆเลยนะ850ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างแรงเลยในการ transfer data นี่ก็เป็นการอ่านข้อมูลจาก NAS เข้าใจว่าการอ่านน่าจะเร็วกว่าอยู่แล้วเสร็จแล้วนะครับเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยนิ่งๆอยู่ที่ประมาณ830เมกะบิตเปอร์เซกนะครับอันนี้ก็เข้าใจว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเรื่องการ transfer ไฟล์ผ่าน Wi-Fi ของ Kudi M3000 ก็ถือว่าเร็วและแรงดีเสถียรดีด้วยนะครับผมก็จะเอามือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi เมื่อสักครู่นะครับจากนั้นก็จะทดสอบสปีดแต่ว่าอินเทอร์เน็ตของผมไม่ได้แรงนะครับก็อาจจะอั้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของผมนี่แหละแต่ขอโชว์ให้ดูนิดนึงว่าเขาขึ้นไปเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็น True เครือข่ายของ True นะอินเทอร์เน็ต True ของผมขึ้นไปปื๊ดเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเต็มของผม350เมกะบิตเปอร์เซกนะครับไม่ต้องห่วงความเร็ว Wi-Fi ของเขาเกินนี้อยู่แล้วนะครับแค่ทดสอบให้ชมนิดนึงนะครับก็ทั้งดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดเท่ากัน350เมก
ก็เต็มนะครับประมาณนี้จากที่ทดสอบนะครับ Mesh Wi-Fi Router Kudi ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำได้ดีพอสมควรนะครับเป็นตัวที่ราคาไม่แพงนะราคา 1,500 ถึง 1,800 แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับผมลองทดสอบแล้วก็ถือว่าเสถียรดีเขาเน้นสัญญาณแรงแล้วก็เสถียรนะเท่าที่เล่นเกมเท่าที่transferไฟล์มาการtransferไฟล์ก็ถือว่าเสถียรเป็นหลักนะครับความเร็วไม่ได้สูงปี๊ดมากเท่าไหร่แต่ก็ทำได้ในมุมของความเสถียรสัญญาณนิ่งมากแล้วก็เล่นเกมไม่มีสะดุดนะครับการเล่นเกมถือว่าไหลลื่นดีตามที่ผมทดสอบไปก็เป็นตัวเลือกนะที่ราคาจับต้องง่ายนะครับสามารถที่จะเอามาเป็นตัวหลักเป็นตัวสำรองทำเมชตัวบ้านวางไว้ชั้นต่างๆตำแหน่งต่างๆเขาก็จะหาเส้นทางหาช่องทางในการคุยกันเองนะครับเพื่อที่จะคุยให้ครบทุกตัวแล้วก็ส่งสัญญาณมาหาตัวหลักซึ่งเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านนะครับอย่างผมทดสอบผมก็จะเอาตัวเนี้ยเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านแล้วก็เอาตัวอื่นๆอย่างผมมี WR 3000S ก็จะเอามาเป็นตัวที่สำรองจากตัวนี้ไปอีกทีนึงแล้วทดสอบดูว่าการเชื่อมต่อระหว่าง Mesh Wi-Fi ตัวโหนดของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมก็มองว่าโอเคดีนะราคานี้ถือว่าซื้อมาหลายๆตัวแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านที่ออฟฟิศแล้วก็อาจจะเป็นที่หอพักก็ยังได้เลยนะครับก็ถือว่าเอามาทดสอบแล้วรีวิวให้ชมกันนะครับ